ลองจินตนาการว่าคุณกำลังเดินผ่านลานสเก็ตแห่งหนึ่งสายตาก็ไปเห็นนักไถที่กำลังเอนจอยไปกับสเก็ตบอร์ดของเขาบวกกับเสื้อผ้าดูย้อนยุคแบบยีนสั้นขาบานเสื้อคลุมหนาตอนแรกหัวคุณก็คิดไปแค่ว่าสงสัยจะเป็นพวกเหอแฟชั่นย้อนยุคแต่พอชายคนนั้นหยุดบอร์ดแล้วเดินออกมาพักคุณกลับเจอใบหน้าที่เลยเลข30ซ่อนอยู่ด้วยความสงสัยว่าเขาคนนี้ไถสเก็ตเข้าทำแมชชีนมาหรือเปล่าคุณจึงเข้าไปถามเขาว่ายังไม่ move on จากวัยรุ่นอีกเหรอสีหน้าของชายคนนั้นไม่ได้ดูหม่นลงเท่าไหร่เขาตอบกลับมาว่าคือสมัยพี่อะนะแล้วสมองคุณก็ตัดสัญญาณนี่ไม่ใช่เซสชั่นทรมาดัมปิ้งนะเว้ยถึงนั้นเสียงที่เล็ดลอดเข้ามาก็มีคีย์เวิร์ดอย่างโทนี่ฮอคซิลลี่ฟูลหรือจีบกันด้วยเทปเพลงข้อมูลพวกนี้มันไม่ได้เยอะแต่ก็ไปสะกิดต่อมความใส่ใจให้คุณไปค้นหาเทรนด์พวกนี้จนหลงเข้าไปอ่านทุกอย่างที่วัยรุ่นปี 90 และ 2000 เขาทำกันณจุดนี้คุณไม่ทราบสาเหตุหรอกนะว่าทำไมอดีตมันดูสนุกสนานขนาดนั้นแต่ใจคุณกลับคิดถึงวันๆที่ออกไปวิ่งเล่นกับเพื่อนๆหรืออาจจะหาจักรยานไม่ก็สเก็ตบอร์ดแบบพี่ชายที่คุณเจอเมื่อไม่กี่วันก่อนทั้งที่คุณไม่เคยทำอะไรพวกนั้นเลยในขณะเดียวกันคุณก็เปิดเพลงร็อกจาก 70-80 ฟังอย่างกับว่ามันคือซาวด์แทร็กในชีวิตนั่นคืออาการอนิโมยาหรือการคิดถึงอดีตที่ตัวเองไม่เคยสัมผัสและถ้าคุณคิดว่าใครมันจะไปรำลึกอดีตที่ตัวเองไม่มีได้อินจัดขนาดนั้นเราก็ต้องขอบอกเลยว่าที่เล่าไปน่ะคือไอเดียตั้งต้นของเกม Mixtape โอเคมันก็มีความวัฒนธรรมจากอีกซีกโลกด้วยที่คนไทยบางคนอาจจะไม่อินเราเลยขอเทียบเกมนี้เข้ากับหนังในบ้านเราหนึ่งเรื่องเพื่อที่จะช่วยอธิบายมันให้ดีที่สุดและเรายกให้ซักซีดหนังไทยที่มีการเล่าเรื่องผ่านบทเพลงที่สอดคล้องกับเหตุการณ์ที่ดำเนินอยู่ช่องหนังแบบนี้เรียกว่า Jukebox Musical นั่นก็ทำให้เราวนกลับไปที่ชื่อเกมได้ทันทีนั่นก็คือ Mixtape ให้นึกถึงเวลาคุณไปจีบใครสักคนคุณส่งเพลย์ลิสต์ไปให้เขาหรือคลิปรวมมีมหลายอารมณ์ก็ได้แต่เป็นเวอร์ชั่นที่ถึงเนื้อถึงตัวมากกว่าเพราะมันไม่ได้แค่แบกความรู้สึกหรือเจตจำนงของคุณเข้าไปมันมีน้ำพักน้ำแรงที่ต้องกดอัดกดหยุดกรอเพลงและ process analog อีกมากมายจนได้มาซึ่งเทปเพลงที่บอกเล่าเรื่องราวสักอย่างให้กับคนที่มาฟังมันนั่นแหละคือคำอธิบายที่ดีที่สุดที่เราจะให้ได้กับวัฒนธรรม mixtape และกับเกมเล่าเรื่องเกมนี้เนี่ยก็พาเราไปสู่คืนสุดท้ายที่แก๊งวัยรุ่น3คนจะได้ใช้เวลาด้วยกันนำทีมโดยสเตซี่ร็อกฟอร์ดเด็กสาวเนิร์ดเพลงที่ควบตำแหน่งหัวโปรเจกต์ฝากความทรงจำวันจากลาด้วยบทเพลงกว่า20เพลงติดลิขสิทธิ์ให้กับเพื่อนอีก2คนของเธอคือมันก็ต้องบอกตรงนี้ด้วยว่าเนื้อเรื่องทั้งหมดถูกแบกไว้ด้วยเพลงประกอบตลอดเวลาในระดับที่ผู้จัดจำหน่ายเองยังต้องทำหน้าเว็บอธิบายเลยว่ามีช่วงไหนบ้างที่จะไม่โดนคอนเทนต์ ID และมันก็มีแค่หย่อมมือพอๆกับเกมเพลย์ที่ Mixtape มีให้ซึ่งนั่นก็คือจุดประเด็นสำคัญที่พาเกมนี้ไปสู่คำวิพากษ์จำนวนมากเมื่อสำนักรีวิวเจ้าดังให้คะแนนเกมนี้เต็มอัตราสำหรับชาวเกมจำนวนมากรวมถึงเราจุดที่เปิดให้เล่นมันน้อยระดับที่เรียกว่าพอให้มีส่วนร่วมโลกของเกมไม่ได้สนใจคุณและมันบอกตั้งแต่เริ่มเกมแล้วเมื่อร็อกฟอร์ดหันมาเล่าพรีมิสให้คุณฟังนั่นทำให้คุณเป็นได้แค่ผู้สังเกตการเพียงเท่านั้นต้นไม้ใบหญ้าไม่ได้ตอบสนองต่อตัวละครที่ไปชน Oh no I'm walking through a tree ฟิสิกส์มาหายตามฉากโลกมันแทบไม่ได้เปิดรับอินพุตคุณที่ควบคุมตัวละครแม้แต่เพื่อนๆที่เดินทางมาด้วยก็ไม่ได้แคร์อะไรถ้าพวกเขาจะชนเข้ากับสิ่งของเฮ้ย ทะลุเกมเพลย์หลักๆเลยคือเดินเข้าห้องปูหัวข้อหาของที่ระลึกหรือฟื้นความหลังวนแบบนี้จนไปคุยเรื่องต่อไประหว่างนึกถึงวันวานก็อาจจะมีมินิเกมมาให้เล่นที่ก็มีคุณค่าให้เล่นเพื่อเก็บ achievement ถ้าคุณไม่ใช่คนชอบทดสอบระบบมันก็จะไม่มีอะไรให้ enjoy มากนักภาพรวมคือมันมีอะไรให้ทำหลายอย่างนะแต่ก็อย่างละนิดละหน่อยพวกที่น่าจดจำคือมินิเกมที่ปล่อยให้ผู้เล่นป่วนได้เต็มที่อย่างโยนหิน What the Okay ยิงหนังกระติกหรือทาสีประตู No ส่วนฉากเดินทางที่โดนวิจารณ์หนักๆเช่นสเก็ตหรือรถเข็นมันหนีความเป็นเส้นตรงไม่ได้อยู่แล้วและระบบค่อนข้างจะปกป้องโฟลของตรงนี้ทำให้ถ้าไม่ได้ตั้งใจวิ่งชนอะไรสักอย่างมันก็ปล่อยจอยได้เลยปล่อยมืออยู่นะโอเคลองกดบ้างเย้เพราะว่ามันจะน่าจดจำอะไรเวลาเล่นแบบนั้น
และธีมของเกมก็คือการแหกขนบและเอนจอยไปกับช่วงเวลาตรงหน้าเราเลยไปรัวปุ่มกะให้แอนิเมชันพังในมินิเกมยกจังหวะถึงแม้มันจะสั้นก็ตาม Hey yo, what the fuck? หรืออย่างช่วงปล่อยพลังเซย่าด้วยความโมโหหรือซ้อมเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์มันก็ไม่มีเหตุผลที่จะไม่เล่นตามเมคานิกที่มีมาให้นะมาต่อกันที่เนื้อเรื่องเอาภาพรวมเลยคือมันกลางๆแบบที่ถูกแบกด้วยเสียงเพลงอย่างที่บอกไปถ้าเราปิดเสียงประกอบหลายฉากหลายตอนเลยจะกลายเป็นจืดหรือหนักถึงขั้นอึดอัด What's happening at this school? What the frick? Everyone has problems in this town. ซึ่งมันก็พ่วงมาด้วยเสียงพากย์ที่ไม่ค่อยแมทช์กับอารมณ์ณเวลานั้นเช่นที่ทะเลาะกับพ่อแคสซันดราเราคิดว่ามันโกรธได้มากกว่านี้ I'm not paying for you to F around and party at college, to go on road trips. ในด้านเนื้อหามันก็มีวัตถุดิบที่ดีวางมาแล้วด้วยความเป็น coming of age บวก slice of life วัยรุ่นตามหาตัวตนวิ่งไล่ตามความฝันแต่ละคนในแก๊งก็จะมีประเด็นที่มันคลาสสิกและสามารถเป็นเรื่องเล่าที่ดีได้แบบลูกตัวอย่างเรียนดีกิจกรรมเด่นแต่ไม่มีความสุขหรือการออกตามล่าความฝันทำให้ต้องทิ้งบางอย่างไว้ที่บ้านเกิดถ้าว่าระหว่างเขียนบทมันไปตกเข้ากรอบสูตรสำเร็จทอกโนจุตสุที่ไหนสักแห่งและแทนที่จะทบทวนพวกเขาบิดให้ความเข้มข้นของสูตรนั้นมันสูงขึ้นไปอีกเห็นได้ชัดเลยจากช่วงปะทะคารมกับคนพ่ออีกครั้งที่ร็อกฟอร์ดมีการหยิบยืมบทเพลงมาหนุนเหตุผลให้เพื่อนรักรอดจากพ่อตัวเองแล้วเขาก็ตอบกลับมาด้วยบทที่ตัวเองรู้มันก็เป็นอะไรที่ 1969, on his second studio album, Canadian artist Leonard Cohen said, "Like a bird on a wire, like a drunk in a midnight choir, I have tried in my way to be free." ใจไปกับเนื้อเรื่องได้อยู่แล้วมันก็มาเจอปะทะครั้งที่ 3 ที่คัสซันดราระเบิดอารมณ์ออกมาการปรับความเข้าใจพ่อลูกครั้งนี้เลยดูเวอร์ 200% น่ะไม่ต้องให้เราอธิบายดูช็อตที่คุณเธออธิบายตัวเองไปเลย I want you to understand. This ain't a catastrophe. It's a warning. Daddy, if you trap me here, this will only be the beginnings of my wicked ways. Cause I'm angry and I'm wired and I'm fixing for a whole lot of trouble. If you make me stay here, I'm gonna burn the whole fucking place down. โน้ตเผื่อคิดว่าเราตัดมีมนะไม่เราไม่ได้เติมแต่งอะไรในช็อตนั้นเลยก็มาลงลึกกับเหล่าตัวละครกันต่อแก๊งหลักเรามี 3 คนคือสเตซี่ร็อกฟอร์ดแคสซันดราโมริโนและแวนสเลเตอร์เข้าใจว่าตัวเอกยุคใหม่มันต้องมีความนิสัยเสียความเห็นแก่ตัวที่ท้ายที่สุดมันก็ต้องมีการเรียนรู้กันบ้างแต่พอเรื่องได้คลี่คลายมันกลับรู้สึกว่าพวกเขาไม่ได้พัฒนาตัวเองจากต้นเรื่องซึ่งเราว่ามาจากจุดที่สเตซี่กับแคสซันดราเริ่มทะเลาะกันมันค่อนไปทางปลายเกมแล้วทำให้มันรู้สึกว่าแป๊บๆก็คืนดีทำให้ถึงจะบวกเรื่องพ่อแคสซันดราเข้าไปคอนฟ lict ในเรื่องทั้งหมดดูจะอ่อนไปมากยังไงก็ตามถ้ามองจากมุม slice of life ที่ว่าไปมันก็เข้าใจได้เพราะนี่คือการกลับไปเยือนยุค 90 ในแบบที่จำได้ซึ่งมันก็มีการรวมวีรกรรมวัยรุ่นเข้ามาเพียบนอกจากที่ได้เล่าไปก็มีโยนทิชชู่ใส่บ้านคนที่หมั่นไส้ขโมยของร้านชำหรือไปพี้ยากันตรงลานจอดน้ำหนักของความเติบโตมันก็เลยมีไม่มากจนบางคนก็มองแก๊งนี้เป็นเด็กเบรดไปด้วยซ้ำและเราขอยืนยันด้วยการตัดสินคนอื่นจากเทสเพลง Just alt stuff, I think. Pearl Jam, Green Day. He's a meathead. ก็เราชอบฟังอะเมื่อกี้พูดถึงยุค 90 ไปนิดนึงคือถ้าไม่ลงเวลาไปรีเสิร์ชกันสักหน่อยเราจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่วิดีโอสำหรับ Dare Boys มันมีประเด็นตรงนี้ว่าผู้กำกับจอห์นนี่กาวาตรอนเนี่ยเขาเล่าว่ามันเป็น 90 แบบที่จำได้แล้วก็ผสมกับยุคใกล้ๆกันเพื่อให้มันส่งกับชื่อ Mixtape อีกรอบทำให้จุดขายความนอสตัลเจียมันดูไม่แข็งแรงไปทันทีและมันก็เริ่มตั้งแต่ซีนเปิดนั่นหูฟังไร้สายเหรอแล้วที่ติดอยู่นั่นแผ่น UMD ที่ใส่ PSP เปล่าจนมาถึงเรื่องกอเทปที่โดนจับผิดหนักมากและเราที่ป่วนซีนนั้นไปก็ต้องมีคำถามบ้างแหละว่าจะให้มีความถูกต้องหน่อยก็ได้นะไหนจะเรฟภาพจำจากหนังหรือมีมดังเช่นหนุ่มอธิบายสาวในปาร์ตี้ Perks of Being a Wallflower ไปจนถึง Harry Potter พวกนี้มันผสมปีกันใกล้จนถึงช่วง 2010 ด้วยซ้ำประเด็นมันก็เลยไปตกที่ว่า
เกมโปรโมตตัวเองถึงยุค 90 แต่ออกมาไม่ตรงปก และนั่นยังไม่รวมไปถึงการบอกว่าทีมพัฒนาเป็นทีมอินดี้ Beethoven and Dinosaur เป็นทีมพัฒนาขนาดย่อมไม่เกิน 50 คน และจำนวนนั้นก็เรียกว่าทีมเล็กได้ก็จริง แต่เมื่อมองภาพกว้างออกมาเรื่อยๆ การตลาดที่เรียกพวกเขาว่าเป็นงานอินดี้มันยิ่งเมคเซนส์น้อยลง อย่างที่บอกว่าเพลงมีลิขสิทธิ์ ข่าวล่าสุดระหว่างที่เขียนนี้คือ พวกเขาซื้อลิขสิทธิ์แบบไม่จำกัดเวลามาด้วย เพราะเพลงมันคือแกนของเรื่อง ใครที่เคยตามเรื่องคอนเทนต์ ID ที่พาติดเหลืองกันแบบลึกๆเนี่ยจะรู้ว่ามันมีวิธีแก้แบบคนมีเงินอยู่ และมันไม่ถูกเลย ต่อให้เป็นศิลปินทำเพลงแบ็กกราวด์มาเฉยๆก็เถอะแต่นี่เพลงศิลปินร็อกมีชื่อก็ลองคิดดูว่าพวกเขาต้องควักเงินเท่าไหร่เพื่อให้เพลงมันอยู่ในเกมได้นั่นก็ชวนชาวเน็ตไปสาวถึงผู้จัดจำหน่ายอันนาปุระต่อหรือสาย Engine ก็ไปนั่งดูสัญญาว่า Unreal Engine คิดค่าใช้งานมากขนาดไหนจนตอนนี้การถกเถียงก็ดูจะไม่จบง่ายๆแต่นี่ไม่ใช่ที่เราจะไปขยายผลกับอะไรที่เกินตัวไปหรอกนะกลับมาที่เราที่ได้เล่น Mixtape จบไปแล้วดีกว่าคำถามที่ว่ามันเป็นเกมที่ดีไหมเราก็คงให้คำว่าดีไม่ได้ไปยันเรื่องของการตลาดแหละทว่าทั้งที่วิจารณ์หรือเล่าเรื่องเสียๆของเกมมาตั้งขนาดนี้เราก็ต้องบอกว่าเราชอบมันนะชอบในระดับ so bad it's good น่ะโดยที่ก็ยังให้เครดิตงานเพลงเพราะที่เลือกมาจัดว่าดีสนุกพาเราอัปเดตเพลย์ลิสต์ได้อีกนิดในขณะเดียวกันก็แอบผิดหวังที่แนวมันเป็นร็อกกันหมดซึ่งก็คงมาจากที่กาวาตรอนเป็นสมาชิกวงร็อกเดอะกาวาตรอนมาก่อนด้วยเพลงนอกวงการร็อกตอนนั้นก็บูมไม่ต่างกันและมันก็น่าจะทำให้ฟิลมิกซ์เทปเป็นเทปรวมมิตรที่ควรค่าแห่งความทรงจำกว่านี้ทีนี้มีหนึ่งมินิเกมที่เราข้ามไปนั่นก็คือมินิเกมที่ถูกวิจารณ์มากสุดเล่นลิ้นขอเด็กตรงๆเลยละกันเพราะนั่นคือสิ่งที่เราทำด้วยความที่เมาส์มันมีข้างเดียวเราก็เลยท้าทายระบบด้วยพื้นที่อันกว้างขวางบนโต๊ะเรียกว่าเป็นวิธีอ้าแขนรับความห่วยของเกมจากเราละกันและมันก็ทำให้ mindset กับความครินช์ที่เกมนี้นำเสนอเป็นเรื่องขำขันในเชิงที่ว่าก็นั่นแหละความวัยรุ่นความเบียว protagonist syndrome เรื่องที่กลายเป็นแค่จุดน้อยๆเมื่อเราต่างก็โตขึ้นมันครินช์จริงๆไม่เถียงเลยแต่มันก็ทำให้เราหัวเราะไปกับอดีตของตัวเองและนั่นก็น่าจะเป็นจุดประสงค์ของเกมแต่แรกก็ได้ Later you do it. You're the one with the mustache. Mixtape ไม่ได้คู่ควรกับคะแนนสูงลิฟแต่มันก็ไม่น่าเป็นเป้าชำแหละซะละเอียดระดับเครื่องบดอาหารนั่นก็คือความคิดเห็นจากคนที่ได้เล่นเกมไปแล้วจริงๆและถ้าใครยังรู้สึกว่าเข้าไม่ถึงอารมณ์สุดเวอร์วังของวัยรุ่นเรามีตัวช่วยอย่างน้อยก็กับสายอ่านมังงะ Girl Meets Rock เล่าเรื่องราวของสาวๆในช่วงมรสุมความสัมพันธ์ของเด็กม.ปลายผ่านตัวละครผู้ไม่เก่งเข้าสังคมอย่างจิฮิโร่ฮาโตโนะที่ได้ก้าวเข้าสู่ชมรมดนตรีภายในโรงเรียนของตัวเองเนื้อเรื่องจะไม่ได้มีแค่โชว์ฝีมือกีตาร์แบบโบจิมันเหมือนกับการเริ่มต้นใหม่และค่อยๆเดินไปกับจังหวะชีวิตที่หลายครั้งก็ต้องเอาเพลงเข้ามาช่วยเหมาะสำหรับสายเจร็อกเลยล่ะส่วนเรื่องหาอ่านอาจจะยากสักหน่อยเพราะเรายังไม่เคยเห็นฉบับแปลไทยและเพราะเพลงที่เลือกมามันติดลิขสิทธิ์เนื้อร้องจะถูกเซ็นเซอร์ในบางเวอร์ชั่นที่หาได้ง่ายที่สุดตอนนี้คือแอปมังงะ plus ของชูเอชะเอาล่ะจะเกมหรือมังงะคิดเห็นยังไงก็มาแชร์กันได้จนกว่าเราจะเจอกันในวิดีโอถัดไปหายไปเลย what the hell